วัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาเข้าป่าตอนเย็นแต่ลมแรงมากเลยอ่ะโอ้ยแต่เห็ดดอกสวยจ้าเห็ดดอกสวยมากๆเลยมาเก็บเห็ดดอกงามๆตอนเข้ามานี่ยังไม่มีลมเลยพอเดินเข้ามาในป่าปุ๊บลมมาทันทีเลยรีบเก็บรีบไปเห็ดดอกสวยๆเลยจ้ะต้นกำลังน่ากินเลยเนี่ยเห็ดกำดอกกำลังงามๆเลยจ้ะเก็บลมพัดมองต้นไม้ด้วยกลัวไม้หักเก็บจ้ะโหยลมแรงขึ้นเลยเพื่อนๆไม่รู้จะเก็บได้นานขนาดไหนเนี่ยกลัวแต่อันนี้เราอยู่ใกล้ทางเก็บไปจ้ะสวยมากอุ๊ยงามเลยจ้านี่จ้ากลุ่มนี้โอ้โหมีแต่ดอกสวยๆเพื่อนๆสวยมากเก็บไม่เป็นการเสียเวลาโอ้โหลมทุ่มแรงสิลูกถอนเลยจ้ะคลิปนี้คาดว่าจะไม่ยาวมากหยุ่มมาเลยจ้ะไซส์กำลังดีตอนแรกลมนิ่งมากเลยนะ
าดูเวียนหัวก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆรีบจะรีบจ้าเนี่ยมันกำลังออกเล็กๆเยอะเลยออกดอกน้อยๆดอกสีสวยมากไซส์นี้แหละกำลังแบบชอบเลยใช้หน้ารับประทานจ้าอุ๊ยลมก็มาอะไรวันนี้ เห็นแดดออกก็เข้าป่าหน่อย พอเข้ามาถึงลมมาเลยจ้ะไปกันต่อจ้ะเพื่อนดอกแข็งๆเลยจ้ะแค่ในเบิ้งละแวกนี้ก็จะเต็มตะกร้าแล้วเพื่อนๆดูรีบดึงเอาถอนเอาอุ๊ยเสียงไม้ลมมันแรงจ้ะโอ้โหดูนี่แค่จุดนี้จุดเดียวก็พอละเพื่อนโหลมโอ้ยหยุดสักหน่อยเถอะเก็บตรงนี้ก่อนได้ไหมกิ่งไม้ร่วงถอนเลยจ้ะเพื่อนหนุ่มดอกกำลังสวยเลยเนี่ยไซส์กำลังดีเลย
ตรงนู้นจับมันได้เสียงลมแรงมากเนี่ยพอใกล้จะถึงฤดูหนาวจะเป็นอย่างนี้จ้ะลมจะแรงกลุ่มน้องเพื่อนๆดูจ้าโอ้โหดอกสวยงามดอกใหญ่แล้วดอกใหญ่มากแล้วไม่ได้แต่เราก็ไวเหมือนกันนะเนี่ยแป๊บเดียวเต็มตะกร้ากลัวลมโอ้โหดูสิคะดูสิคะขึ้นเรียงแถวไปเลยดอกสวยมากสวยงามขึ้นบนแรงก็ไม่ได้ลมก็แตกนี่จ้าเพื่อนๆแป๊บเดียวกลัวฝนกลัวลมหนุ่มเอาเลยโอ้โหโหมาอย่างแรงเลยไปแล้วโอเคนี่จ้าเพื่อนๆแต่ก็จะออกแล้วถ้าไม่มีลมนี่พาเข้าไปข้างในอีกหน่อยนะมีแต่ดอกแบบงามๆเลยจ้าแต่วันนี้มันมีลมมากจะพาเพื่อนๆไปดูแบบพันธุ์สวยๆโหไม่ไหวแล้วลมไม่หยุดเลยลมไม่หยุดเลย
เดินวนอยู่ที่เนี้ยได้เต็มตะกร้าแล้วเนี่ยนี่สวยๆวันนี้มีแต่เห็ดสวยๆเลยถ้าไม่มีลมจะสวยขนาดไหนแล้วก็อ่อนสวยๆหยุ้มเลยเวลาเราน้อยละนี่กำลังออกเล็กๆเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บโอ้โหดอกใหญ่มากดอกใหญ่จริงๆจ้าโชว์หน่อยตรงนี้ฉ่ำน้ำมากเลยนะจ้ะลมแรงแล้วก็เก็บเอาใกล้ๆทางไม่ต้องเข้าไปในป่าใหญ่ต้องขับรถเข้ามาลมนิ่งมากเลยพอจอดรถจะเดินเข้าป่าแค่นั้นแหละโอ้โหไม่รู้มาจากไหนลมแต่ก็ไม่เป็นไรเราได้จุดนี้พอใจแล้วดอกงามๆเหมือนเดิมจ้าจะเต็มตะกร้าเหมือนเดิมจ้าเป็นทางไปเลยนั่งออกโอ้ยตรงนั้นเยอะมากเพื่อนๆเดี๋ยวเอาให้ดูเยอะจริงๆนี่จ้าโอ้ยเป็นกลุ่มหยุมเลยจ้าหยุมชอบเห็ดป่านี้สวยนี่สวยมากเลยใส่นี้ไปผัดกำลังกรึบเลยนะจ๊ะ
ละเต็มตะกร้าเรา หมานเหมือนเดิม ลมก็แรงงามมากเพื่อนดอกสวยจ้ะสุดท้ายเราก็เต็มตะกร้าจ้าขายาวมากขายาวมากเลยโอเคเก็บตรงนี้เสร็จกลับบ้านจ้าฉีดไม่ยาวไม่กล้าทำยาวมากอากาศไม่เป็นใจจ้ะอากาศมันไม่เป็นใจเอาฝนลงเม็ดฝนก็จะตกฝนและหิมะพอแล้วเพื่อนๆนี่จ้ะผลงานถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจจ้านี่เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ